ทองวันทองเฮ้ยวันทองวันทองเฮ้ยวันทองอะไรวะวันทองของในห้องข้ามันหายไปไหนหมดวะวันทองท่านขุนช้างนี่ท่านจะไปไหนทำไมท่านถึงไม่ใส่กางเกงเช่นนี้อ้าวเฮ้ยใครมันเอากางเกงข้าไปวะนี่เจ้ารีบแบบกางเกงมาให้ข้าด่วนเลยแล้วไปบอกพวกบ่าวไพ่ด้วยว่าใครเจอนางวันทองให้รีบตามมาด้วยไปได้ค่ะเดี๋ยวไปที่เอาหมอนไปเก็บด้วยเจ้าเป็นใครกันมาหาข้าทำไมกระผมเป็นคนดีไม่ใช่คนร้ายเป็นบ่าวของภายงามเป็นขุนมือที่รับใช้อยู่ภายในบ้านเนื่องจากภายงามไม่สบายจึงให้กระผมมาแจ้งว่าขอนางวันทองไปอยู่ด้วยคืนนึงถ้าหายแล้วก็จะพานางวันทองกลับมาการเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องปกติขาดเหลืออันใดก็มาเอาที่ข้าแล้วกัน